สวัสดีครับไอ้นุ่มน้องบุบันครับผมนี่ไอ้นุ่มน้องบุบันก็สิพามาใส่เหี้ยวครับมันมาหน้าครับมาใส่เหี้ยวกะบ่รู้หรอกครับว่าจะมีบ่มีแต่ตุเชียมันมาเบิ่งซื้อครับมาตุเชียมันเคยอยู่พ่นนะมันมีอยู่2พ่นตุเชียมันเคยมีนะครับวางน้ำแดงครับพ่นครับพ่นกับพ่นก็เลยว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งซั่นเด้ว่ามันสิมีหนูบ่ซั่นเด้โอ้ยแรงหลายครับปีนี้มึงสากะหกเอาครับพี่น้องครับหนูยังหนูกัดจะหายากกี่ดอกครับเอาพาพอพี่น้องไปเบิ่งกันนะเอาครับเดี๋ยวเบิ่งสิผมก็บอกให้ได้มาหรอกหน้ากันเลยผู้เชี่ยวมันเคยอยู่มันแต่ที่อยู่นะมันจะผู้เชี่ยวมันเคยอยู่พ่นแหละพ่นนี่ก็เคยอยู่ครับแต่เบิ่งก่อนว่ามันจะมาไปมันคือป่ะนะเดี๋ยวให้อ้าวบางร้านครับพี่น้องบางร้านจะของเดี๋ยวพวกนี้อันน้ำท่วมนะ เอาครับเอาคือเรียกพี่น้องคือครับคือเดี๋ยวพูดออกไปแล้วโอ้ยมันคว้างดีครับพี่น้องครับคว้างมันดีครับนี่ออกมานี่เอาละครับนี่ละผมดีแซงนี่นะครับเนี่ยวันครับปุ่นเอาเดี๋ยวกลับมาไทยแล้วครับเดี๋ยวเบิ่งพ่นอีกคนจะใครพ่อพี่น้องเห็นนะครับเพื่อนหนูนี่มันเคยมาอยู่หม่องใดมันก็ยุ่งกันแหละครับมันก็จะมีตัวตายตัวแทนเนาะกะเอาไปเบิ่งพ่นนะครับตัวเชียนี่มันดีเลยครับตัวเชียพ่นนี่ไปเบิ่งอีกคนครับเดี๋ยวตามผมมานะมันก็เปลี่ยนแล้วครับคราวนี้เพื่อนไทยครับนะหนูย่ามีกะอยากเลี้ยงลูกนี่หรอครับแต่นั้นมันจงไว้กับกัดเขานะครับเนาะต้องเทียกันได้โอ้ต้องเปลี่ยนนี่แหละครับต้องเปลี่ยนนี่ครับเอานี่อยู่ครับแต่แค่ตัวเดียวกันหมดเด้อครับพี่น้องครับมีคล้องอยู่ครับมีคล้องอยู่จะเก็บเป็นตัวเดียวกันหมดนะโอ้พี่ครับคอยมันน่ะโอ้พี่ครับแปลวมันครับออกตลอดเลยครับเอาครับหายใจใส่ดอกเอาไปเบิ่งพ่นนั่นอีกก่อนครับของใจนะครับไปพ่นหน่อยพ่นนั่นอีกพ่นก่อนหนูหนีมันสมากกะทิยวนมองเก่าแล้วครับเพื่อนน้องก็จำไม่เลยว่ามองใดมันเคยมีหนูกะมันที่ยุ่งมันขันละหนูหรือว่าได้หรอกอะมันกะจะมีตัวตายตัวแทนนะมันได้กินครับมันก็ที่มายุ่งเก่าแหละครับถ้าเกิดย่านเขาไต่ที่แหละครับพี่น้องครับเขาไต่มองใดเคยมีหนูปีใดเคยมีหนูอะปีนั้นก็จะมีคือเก่านะครับเนาะโอ้ป้นนี่เปลี่ยนครับเปลี่ยนทักโพดเอาป้นก็เป็นไส้พวกละครับ2ป้นเก่าละหาหลังสิว่าอยู่ว่าจุ่มใส่เลยเนาะครับเนาะเอาฝากไว้ท่านี้กันละครับผมเดี๋ยวใส่แล้วหลังสุดท้ายใส่หลังสุดท้ายเราจะไทยบ้างไหมหรอครับเอาครับท่านี้กันครับเอาครับ ผมก็ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับไทยเมืองครับมีข้องเดียวจักว่าจะได้ครับผมอยากอยู่มันอยู่พ่นผมอยู่ผมอยากมันอยู่พ่นมันอยู่ครับอ๋อข้องเดียวก็ใส่ครับที่มันเอาจังไรกะมืออื่นครับมือเศร้า
มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกันนะครับพื้นเสาครับเอาครับทำนี่แหละครับครับผมหลังจากเสาห้องกระถิบเสาแล้วก็ในเวลามาหยามแหวนะครับเนาะคุณนะครับพ่นที่ผมสี่เบิ้งสองพ่นนะไปลุ้นกันว่ามันสีหมานบ่หมานเนาะกับใส่ทั้งเบิดตี3 พ่นครับสามพ่นจะกระถือบ่ถือครับเบิ้งดิซุ่มมาน้ำกับมาน้ำครับผู้นำดิรู้จักบองดีขนาดครับหมาผมครับมันกับเป็นมวยด้วยครับแต่ผมมีแล้วผมมีเวลาเดี๋ยวผ่านมาอะไรมาอย่างจะเทียนเนาะมันกับไล่น้ำมีแล้วครับมันไล่ดูอยู่มาพอจะมาท่านครับเบิ้งปลาดูโอ้ยมีท่านครับบักหกกระดอกกระเดี่ยเอาครับไปยามหนูไปดูน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้องครับถือบ่ถือวันบ่ผาดนะทุกทีอ่ะพ่นเก่าโอ้ยพ่นหนึ่งพ่นใส่พ่นครับเดี๋ยวจังไดอันยาม2 พ่นนี่ก่อนมันจะคือบ่จำรู้น้ำกันนะครับพ่อพี่น้องครับการน้ำหนีมันก็จะกันอันนั้นอยู่ดอกก็อยากกันหากินยากจุ๊เนาะโอ้บางร้านกันลืมเก็บใส่แต่ฝุ่นละครับน้ำท่วมฝุ่นละบ่ถือครับไปบ่ถือครับบ่ถืออย่าเพิ่งพ่นนะครับเอ้ยพี่นี่ก็ใส่หลังเดียวแล้วครับพี่น้องครับไม่หมุนใส่ที่เป็นหนูพ่นเดียวกันละไปรุ่นกันว่ามันมาหมาพ่นมันไปก่อนแล้วครับมันรู้จักโอ้บ่ต่ำบ่ตื่มนั่นหรอกครับหนูก็ได้โอ้บ่คือหรอกครับบ่หมานไหมมันว่าเอ้าหมาก็มานะมันแค่น้ำหมาล่ะครับเอาอย่างเด็กอ่ะเดี๋ยวสิไปถ่ายพ่นเห็นบ้างนะครับเด้อเดี๋ยวถ้ามีนะครับมันไก่คนกู้เหี่ยวกันต้องมีมือจับครับผมโอ้ยหมาแล้วครับมาแล้วแม่โอ้ยหมามากก่อนครับโอ้ยเนาะเบิ้งมึงนี่เนี่ยนั่นมึงนี่โอ้ยหมาก่อนครับหมาไม่หยาบน้ำครับโอ้ยเนาะโอ้บักไงครับหมานไม่หยาบน้ำโอ้ยกัดจนมุนเบิดครับสายจนออกโอ้มันแลนมากกว่าครับมันรู้จักอ่ะโอ้เอาครับตัวนึงแล้วครับโอ้บักไงนะครับจะเป็นหนูแม่ครับเอาครับไปพยายามต่อกันครับคุณครับพ่นที่ผมว่าเป้าหมายมันพ่นผุละพยายามพ่นผุ่นท่านเด้ถ้าจะคือบ่คือเอาให้ตัวนึงแล้วครับพี่น้องครับเอาครับกะหมานตัวเดียวแล้วครับตายจ้อยครับเพราะได้กินได้ยากันนะครับเนาะตัวเดียวครับอันพ่น2 พ่นก็บ่ถือโอ้เป้าหมายมันถือพ่นสุดท้ายครับนี่ครับพ่นสุดท้ายนี่ใส่เลยครับจุ่มใส่เลย2 หลังครับโอ้ยหมากับมากก่อนนะครับกะเอาแล้วครับกับหมานอยู่ครับจังใดกะโอ้เป็นตำมันอยู่เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับเอาครับฝากกดติดตามไว้นุ่มๆบานเลยนะครับมื้อนี้กับพอแล้วอยู่ครับพอแล้วง่ายอยู่ครับเอาสามีแล้วครับสวัสดีครับ